มาแนะนำที่พักติดทะเลที่ชะอำเพียงคืนละ 1,460 บาทมีครบลงตัวกับที่พักแห่งนี้แหละครับติดทะเลเพียงเดินข้ามถนนก็ถึงแล้วและราคานี้รวมอาหารเช้ามีหลากหลายเมนูมากๆที่สำคัญในช่วงเทศกาลต่างๆเวลาที่มีงานก็จัดอยู่แถวนี้ด้วยสะดวกต่อการเดินทางมากๆเดินทางก็ง่ายและไม่ไกลกันมากก็จะมีร้านสะดวกซื้ออะไรจะดีขนาดนี้กับที่พักที่ชื่อว่าบ้านลานสวนและการออกแบบทั้งหมดของบ้านลานสวนออกแบบสไตล์มินิมอลดูทันสมัยงั้นเราไปดูกันเลยครับว่าที่พักที่นี่เป็นยังไงเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆผมจะขึ้นข้อความไว้ให้ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆและรับชมก่อนใคร